อะไรคือปัญหาที่สำคัญที่สุดที่ประเทศอเมริกากำลังเผชิญอยู่นี่คือโพลจากแกลลับที่สำรวจคนอเมริกันเมื่อต้นปี 2024 ที่ผ่านมาโดยเรื่องผู้อพยพเนี่ยนำมาเป็นอันดับหนึ่งในโพลในสวีเดนมีประชากรเกิดใหม่ที่เป็นคนต่างชาติเนี่ยเพิ่มมากขึ้นถึง 20% หรือตัวเลขผู้ขอลี้ภัยในเยอรมนีมากขึ้นอย่างก้าวกระโดดเรื่องผู้อพยพและผู้ลี้ภัยเป็นประเด็นร้อนที่ถกเถียงกันทั่วโลกเรื่องนี้เป็นปัญหากันได้อย่างไรและหลายประเทศจัดการกันยังไงไปสำรวจกันครับก่อนอื่นครับเราต้องแยกผู้อพยพผู้ลี้ภัยและผู้แสวงหาที่ลี้ภัยกันก่อนครับว่าแต่ละคำเนี่ยมีที่มาที่ไปกันอย่างไรผู้อพยพหรือ immigrant คือบุคคลซึ่งย้ายจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งก็เพื่อหางานหรือแสวงหาสภาพความเป็นอยู่และการใช้ชีวิตที่ดีขึ้นบางส่วนก็อาจจะหนีจากปัญหาที่เกิดขึ้นที่บ้านเกิดของตนตัวอย่างเช่นชาวเม็กซิโกที่เดินทางไปมาหาสู่กันที่อเมริกาโดยข้อมูลจาก Pew Research Center ครับระบุไว้ว่าในปี 2022 อเมริกามีผู้อพยพชาวเม็กซิโกอาศัยอยู่ประมาณ 10.6 ล้านคนหรือคิดเป็น 23% ของผู้อพยพในอเมริกาต่อกันที่คำว่าผู้ลี้ภัยหรือ refugee UNHCR ให้นิยามไว้ครับว่าเป็นผู้ที่ถูกให้ออกจากประเทศซึ่งโดยส่วนมากครับมักจะไม่สามารถกลับสู่ประเทศของตนเองได้เหตุผลหลักที่ทำให้เกิดการลี้ภัยเนี่ยครับก็คือสงครามและความรุนแรงโดยผู้ที่มีสถานะเป็นผู้ลี้ภัยจะได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายระหว่างประเทศตัวอย่างเช่นผู้ลี้ภัยจากซีเรียอิรักอัฟกานิสถานที่ลี้ภัยไปที่ยุโรปเนื่องจากสาเหตุของสงครามโดยในปี 2016 มีผู้ลี้ภัยไปยุโรปราวๆ 5.2 ล้านคนและในปี 2022 ผู้คนประมาณ 159,000 คนก็ได้พยายามที่จะเดินทางไปที่ยุโรปและคำที่3นะครับก็คือผู้แสวงหาที่ลี้ภัยหรือ Asylum Seeker คือเป็นผู้ที่เดินทางออกนอกประเทศของตนเพื่อแสวงหาความคุ้มครองจากการถูกประหัตประหารละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างรุนแรงจากภาครัฐแต่ยังไม่ได้รับสถานะผู้ลี้ภัยนะครับกำลังรอการยอมรับสถานะจากรัฐที่จะให้ความคุ้มครองอยู่พอนึกออกกันแล้วใช่ไหมครับว่า3กลุ่มนี้มันต่างกันยังไงซึ่งส่งผลให้รัฐที่เป็นปลายทางหรือประเทศที่3มีวิธีการจัดการที่ไม่เหมือนกันซะทีเดียวเพราะในแง่กฎหมายต่างประเทศก็มีผลผูกมัดที่ต่างกันแต่การมาของทั้ง3กลุ่มมันส่งผลอะไรบ้างในยุคปัจจุบันไปดูที่เยอรมันกันก่อนครับประเทศเยอรมนีเป็นประเทศที่ได้ชื่อว่าประเทศที่ใจดีที่สุดในยุโรปในการโอบรับผู้ลี้ภัยและอพยพจากสงครามและความยากจนจากแถบตะวันออกกลางด้วยเหตุผลทางมนุษยธรรมอีกทั้งเยอรมนียังถือเป็นประเทศที่ให้สิทธิประโยชน์แก่ผู้อพยพและลี้ภัยดีที่สุดในยุโรปด้วยข้อมูลจากสำนักงานเพื่อผู้อพยพและผู้ลี้ภัยของเยอรมนีชี้ว่าตัวเลขผู้ขอลี้ภัยในเยอรมนีเนี่ยสูงเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดจากไม่ถึง 200,000 คนในปีค.ศ. 2021 เพิ่มเป็นมากกว่า 350,000 คนในปีค.ศ. 2023 โดยในจำนวนนี้ครับเกือบทั้งหมดเป็นผู้ยื่นขอลี้ภัยครั้งแรกไปมาการเพิ่มขึ้นของผู้ลี้ภัยและอพยพดังกล่าวเริ่มสร้างปัญหาให้กับประเทศเยอรมนีโดยเฉพาะในเมืองหลวงอย่างเบอร์ลินกันยายนปีค.ศ. 2024 รัฐบาลของนายกรัฐมนตรีโอลาฟ โชลซ์ยกระดับการควบคุมชายแดนเนื่องจากรัฐต่างๆและรัฐบาลกลางสูญเสียทรัพยากรไปกับผู้ลี้ภัยและผู้ขอลี้ภัยจนแทบหมดสิ้นอีกทั้งกังวลภัยอันตรายที่มากับผู้ลี้ภัยและผู้อพยพต่อพลเมืองเยอรมันจนเมื่อวันที่ 23 สิงหาคมที่ผ่านมาครับสำนักข่าว BBC รายงานว่าเกิดเหตุการณ์มีการไล่แทงกันในงานเทศกาลที่เมืองโซลิงเกนมีผู้เสียชีวิต3รายด้านอัยการครับระบุว่าผู้ก่อเหตุเป็นชาวซีเรียอายุ26 ปีที่อพยพมาอยู่ในเยอรมันตั้งแต่ปีค.ศ. 2022 ซึ่งหลักฐานค่อนข้างหนักแน่นครับและชี้ว่าเป็นความตั้งใจของกลุ่มผู้ก่อการร้าย IS ที่กลมกลืนมาเป็นผู้อพยพขยับมาที่สวีเดนผู้อพยพสูงเพิ่มขึ้นในปัจจุบันมีเด็กจากครอบครัวผู้อพยพเกิดใหม่ในสวีเดนสูงถึง 2.14 ล้านสูงเป็น2เท่าจากปีค.ศ. 2000 ตอนนี้ครับสวีเดนเริ่มมีนโยบายที่จะปรับเปลี่ยนเรื่องนี้และเริ่มมีการมองว่าผู้อพยพเป็นกลุ่มคนที่สร้างปัญหาขึ้นปัญหาที่กลายเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดในสวีเดนตอนนี้เนี่ยครับก็เป็นเรื่องอาชญากรรมและความรุนแรงที่เกิดจากปืนทั้งที่จากแต่ก่อนครับสวีเดนเป็นประเทศที่ปลอดภัยเป็นอันดับต้นๆของโลกแต่สวีเดนตอนนี้กลับมีกลุ่มก่อความรุนแรงเกิดสงครามระหว่างแก๊งต่างๆซึ่งบางรายงานครับกล่าวว่า 50% ของสมาชิกในแก๊งต่างๆเป็นหรือเคยเป็นผู้อพยพรวมถึงเรื่องยาเสพติดที่เข้ามาเกี่ยวข้องเพิ่มมากขึ้นซึ่งทางนายกรัฐมนตรีของทางสวีเดนก็ได้พูดถึงประเด็นนี้ครับว่านโยบายตรวจคนเข้าเมืองนั้นเนี่ยขาดความรับผิดชอบไม่สามารถนำมาใช้งานได้จริงซึ่งเรื่องนี้ในสวีเดนก็ถูกมองเป็น2แบบฝ่ายขวาส่วนใหญ่ก็จะโทษไปที่ผู้อพยพว่าเป็นต้นเหตุของเรื่องเหล่านี้ส่วนฝ่ายซ้ายก็มองว่าเป็นเรื่องเชิงโครงสร้าง
ซึ่งแนวทางการจัดการเกี่ยวกับเรื่องผู้อพยพนะครับก็มีการถูกพูดถึงขึ้นมาหลายประเทศมากทั้งพยายามอยู่ร่วมกันอย่างไรหรือควบคุมกฎหมายแบบไหนแต่เราจะเลือกเล่าการจัดการที่ค่อนข้างสุดทางหรือพูดง่ายๆก็คือหาทางไล่ผู้อพยพออกไปนั่นเองเริ่มกันที่อังกฤษมีนโยบายการจัดการปัญหาผู้ลักลอบเข้าเมืองแบบผิดกฎหมายและผู้ลี้ภัยที่นั่งเรือข้ามช่องแคบอังกฤษอพยพเข้าประเทศอังกฤษมากขึ้นโดยสำนักข่าว BBC รายงานไว้ครับว่านโยบายนี้เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่สมัยรัฐบาลบอริส จอนสันเมื่อปีค.ศ. 2022 ผ่านนโยบายเนรเทศไปยังรวันดา Safety of Rwanda Asylum and Immigration Act 2024 ย้ายกันดื้อๆแบบนี้เลยกฎหมายเนี่ยอนุญาตให้รัฐบาลสามารถส่งผู้อพยพผิดกฎหมายที่ถูกปฏิเสธการขอลี้ภัยในอังกฤษให้ไปยังรวันดาประเทศในทวีปแอฟริกาตะวันออกซึ่งอยู่ห่างจากอังกฤษประมาณ 6,500 กิโลเมตรตามแผนนี้เนี่ยระบุอีกว่าผู้อพยพและลี้ภัยเหล่านั้นจะได้รับเงิน 3,000 ปอนด์ติดตัวและอนุญาตให้อยู่ที่นั่นได้ก็ต่อเมื่อคำขอการยื่นลี้ภัยประสบความสำเร็จซึ่งคนเหล่านี้จะไม่สามารถได้รับอนุญาตให้กลับเข้าอังกฤษเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม ค.ศ. 2024 สภาอังกฤษผ่านร่างกฎหมายส่งผู้ลี้ภัยไปรวันดาโดยรัฐบาลอังกฤษจะจัดเที่ยวบินพิเศษเพื่อส่งตัวผู้อพยพและผู้ลี้ภัยเหล่านี้ไปที่นั่นคาดว่าจะสามารถเนรเทศเป็นจำนวน 5,700 คนซึ่งเที่ยวบินแรกได้เริ่มขึ้นเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานโยบายดังกล่าวเนี่ยครับถือเป็นความร่วมมือระหว่างอังกฤษกับรวันดาโดยรัฐบาลอังกฤษจะสนับสนุนเงินให้รวันดา120 ล้านปอนด์หรือประมาณ 5,000 ล้านบาทเพื่อดูแลผู้อพยพเหล่านี้อีกทั้งรวันดาหวังให้ประเทศตัวเองเนี่ยเป็นเสมือนพื้นที่ปลอดภัยสำหรับผู้ต้องการหลบหนีสงครามความเดือดร้อนเนื่องจากประเทศตัวเองเคยเกิดความยากลำบากจากเหตุการณ์สงครามกลางเมืองและฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มาแล้วแต่ในที่สุดครับนโยบายนี้ก็ดำเนินมาได้ไม่กี่เดือนก็ถูกรัฐบาลใหม่ของเคียร์ สตาร์เมอร์จากพรรคแรงงานยกเลิกไปซึ่งนโยบายดังกล่าวเนี่ยก็ถูกตั้งข้อสงสัยจากนานาชาติมาครับว่ารวันดาเป็นที่ที่ปลอดภัยจริงไหมเพราะอาจจะต้องเผชิญกับความเสี่ยงอันตรายอีกทั้งเรื่องคุณภาพชีวิตของผู้อพยพและผู้ลี้ภัยจะเป็นอย่างไรในประเทศที่คนในประเทศยังยากจนส่วนในฝรั่งเศสหลังเกิดปัญหาผู้อพยพที่เพิ่มขึ้นทำให้รัฐบาลฝรั่งเศสของประธานาธิบดีเอโมนูเอล มาครงจำเป็นต้องจัดการกับเรื่องนี้วิธีการที่รัฐบาลฝรั่งเศสใช้นะครับก็คือการรื้อถอนค่ายผู้ลี้ภัยจังเกิลในเมืองกาแลประเทศฝรั่งเศสเมื่อปีค.ศ. 2016 ที่มีผู้ลี้ภัยอาศัยอยู่เกือบ10,000 คนและในปีค.ศ. 2021 ก็มีการรื้อถอนที่พักชั่วคราวของผู้อพยพอีกครั้งที่อยู่ระหว่างเมืองกาแลและเมืองดันเคิร์กเพื่อไม่ให้ผู้อพยพใช้เป็นจุดตั้งต้นในการเตรียมล่องเรือข้ามช่องแคบอังกฤษแม้จะมีการรื้อถอนไปแต่ก็ยังมีการตั้งค่ายผู้อพยพเหล่านี้อยู่เรื่อยๆซึ่งก็โดนเจ้าหน้าที่ไล่รื้อถอนต่อไปเรื่อยๆเช่นกันครับทางด้านสวีเดนครับก็มีแผนจะจ่ายเงิน 34,000 ดอลลาร์หรือประมาณ1ล้านบาทให้กับครอบครัวผู้อพยพในประเทศเพื่อกลับไปยังประเทศบ้านเกิดเพื่อลดจำนวนผู้ลี้ภัยในประเทศลงซึ่งนโยบายเนี่ยจะเริ่มในปีค.ศ. 2026 โดยจะมีการเพิ่มเงินให้โดยกลุ่มผู้ใหญ่เนี่ยจะได้970 ดอลลาร์และเด็กจะได้485 ดอลลาร์ในขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรีนายอุฟ คิตเตอร์ซอนก็ยังให้คำมั่นสัญญาครับว่าจะดำเนินการอย่างเข้มงวดทั้งเรื่องการย้ายถิ่นฐานและอาชญากรรมและนโยบายล่าสุดที่เราได้ยินกันอย่างแน่นอนก็คือการเนรเทศผู้อพยพครั้งใหญ่ของโดนัลด์ทรัมป์สำนักข่าว BBC รายงานข่าวครับว่าโดนัลด์ทรัมป์มีการตั้งทอมโฮแมนอดีตผู้อำนวยการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและศุลกากรเข้ามาดูแลเรื่องพรมแดนทั้งหมดของสหรัฐอเมริกาโดยทอมโฮแมนมีภารกิจก็คือเนรเทศผู้อพยพผิดกฎหมายให้กลับประเทศต้นทางไปทั้งหมดโดยในข้อมูลของ Pew Research Center บอกว่าในปีค.ศ. 2022 สหรัฐอเมริกามีอัตราผู้อพยพเข้ามาอาศัยแบบผิดกฎหมายสูงถึง 23% หรือคิดเป็น 11 ล้านคนซึ่งนโยบายนี้ครับก็มีหลายคนออกมาพูดว่าอาจจะทำได้ยากเพราะต้องใช้งบประมาณที่สูงและอาจจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจแน่นอนว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นที่อ่อนไหวบางครั้งคนที่แอนตี้เรื่องผู้อพยพหรือผู้ลี้ภัยอยู่แล้วเนี่ยก็อาศัยโอกาสในการนำประเด็นนี้มาขยายให้เกิดความขัดแย้งเช่นที่อังกฤษสำนักข่าว BBC ครับรายงานว่าที่อังกฤษเกิดเหตุการณ์คนร้ายชาวเวลส์ไล่แทงคนจนมีคนเสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมากแต่หลังจากนั้นเนี่ยมีการปล่อยข่าวว่าคนร้ายเป็นผู้อพยพชาวมุสลิมเป็นเหตุให้เกิดเหตุการณ์ชุมนุมของกลุ่มผู้ที่มีกระแสต่อต้านผู้อพยพและมุสลิมจนนำไปสู่เหตุการณ์ประท้วงและจลาจลเกิดความรุนแรงขยายไปหลากหลายเมืองตอนนี้เรื่องการรับผู้อพยพเข้ามาก็เป็นเรื่องที่ถูกพูดคุยกันถึงข้อดีข้อเสียไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ประเทศจะได้แรงงานมาเพิ่มหรือในมุมของมนุษยธรรมแต่บางมุมก็อาจจะมองว่าแรงงานที่เข้ามาจะมาดิสรับแรงงานในประเทศนั้นๆหรือต้องแบ่งเงินทุนไปดูแลเหล่าผู้อพยพจำนวนมาก
คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับตรงไหนผมตกหล่นไปก็สามารถมาแบ่งปันมาแชร์เรื่องราวต่างๆกันได้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้นะครับผมแล้วก็ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับทุกช่องทางสามารถกดไลค์ได้หมดเลยสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ